บนโซเชียลมีข้อสงสัยว่าคนที่มีฟันคุดจนต้องผ่าออกนั้น ควรจะต้องรอให้ฟันขึ้นมาจนพ้นเหงือกก่อนค่อยทำการรักษาชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับประธานราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทยครับพอเริ่มเห็นฟันคุดแล้วจึงค่อยไปผ่าออกจริงไหมครับอันนี้เป็นอันที่เข้าใจผิดกันมาค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฟันคุดควรจะผ่าเมื่อตอนอายุ 17-21 ฟันคุดนี่เป็นยังไงนะครับฟันคุดชาวบ้านบางทีก็เรียกว่าฟันครุดแต่จริงๆไม่ใช่ครับฟันคุดคออุดรคุดฟันคุดก็คือการที่ฟันขึ้นมาไม่ได้เพราะมันชนกับฟันข้างเคียงด้วยตำแหน่งการเรียงตัวของมันเอียงมันก็เลยไม่มีพื้นที่ขึ้นมนุษย์โบราณเวลาเนี่ยเคี้ยวอาหารแข็งๆตลอดเวลาแต่ปัจจุบันอาหารเรานิ่มลงวิวัฒนาการของหน้าเรากระดูกหางไก่ก็เล็กลงไม่พอสำหรับฟันกรามใหญ่3ซี่พอฟันมันขึ้นตั้งตรงไม่ได้มันก็เอียงตัวกลายเป็นฟันคุดแต่ฟันคุดอาจจะเกิดซี่ไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือฟันกรามซี่สุดท้ายทั้งบนทั้งล่างครับรอให้ฟันขึ้นมาให้เห็นก่อนจะไม่รักษาง่ายกว่าหรอครับไม่จำเป็นต้องเห็นบางทีอยู่ในกระดูกหางไก่อยู่ใต้เหงือกเลยครับรอให้ฟันคุดขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยมาทำคิดว่าจะทำง่ายขึ้นแต่จริงแล้วอาจจะทำยากขึ้นแล้วฟันคุดซึ่งนั้นอาจจะไม่ขึ้นอีกเลยก็ได้อย่ารอให้ฟันขึ้นต้องคิดอย่างนี้ครับว่าอายุที่เหมาะสมคือ 17-21 ให้รากฟันมันสร้างสักประมาณ2 ใน 3ก็จะทำให้การผ่าฟันคุดง่ายขึ้นครับถ้าเรารอนานเกินไปพอผ่ายากก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาค่อนข้างเยอะถ้าไม่รอฟันขึ้นแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามีฟันคุดล่ะครับง่ายๆครับท่านส่องกระจกดูในช่องปากนะครับนับว่าเรามีฟันกรามใหญ่กี่ซี่โดยคนทั่วไปต้องมีฟันกรามใหญ่3ซี่ทั้ง2ข้างทั้งบนทั้งล่างถ้ามีฟันกรามซี่ใหญ่เหลืออยู่แค่2ซี่ก็ให้สงสัยว่าน่าจะเป็นฟันคุดควรจะไปตรวจเอ็กซเรย์เช็คพออายุ 17-18 แค่ลองนับฟันกรามถ้าไม่ครบด้านละ3ก็สมควรไปตรวจฟันกรามซี่ที่1ขึ้นอายุประมาณ6 ขวบซี่ที่2ก็ประมาณ 10-11 ถ้าเมื่อไหร่18แล้วยังพบว่ายังมีฟันกรามซี่ใหญ่อยู่แค่2ซี่ก็เอ็กซเรย์เช็คดีกว่าครับเราจะป้องกันการเกิดฟันคุดได้ยังไงครับไม่ได้คงยากครับมันอยู่ที่การเจริญเติบโตอยู่ที่พันธุกรรมอยู่ที่ลักษณะโครงสร้างของกระดูกหางไก่แล้วฟันคุดที่ไม่ไปรักษาตามเวลาจะมีปัญหาอะไรครับปัญหาตามมาก็คือฟันข้างเคียงผุกระดูกรอบๆฟันข้างเคียงถูกทำลายที่แย่สุดก็คืออาจจะกลายเป็นถุงน้ำหรือเป็นเนื้องอกไม่ได้พบเยอะนะครับพบว่าอยู่ประมาณสัก 2-5% ของกลุ่มที่เป็นฟันคุดถุงน้ำภาษาชาวบ้านก็เรียกซิสอยู่ในกระดูกมันก็ทำลายกระดูกใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งอายุเยอะกระดูกมันจะไปรัดกับฟันคุดแน่นปลายรากเจริญเติบโตไปอยู่ใกล้เส้นประสาทการผ่าตัดก็จะยากนั่นคือยิ่งรู้ช้าอาการยิ่งมากรักษาก็ยิ่งยากต้องตัดกระดูกหางไก่เลยถ้าเกิดโชคดีก็เปิดแผลผ่าตัดในปากถ้าเป็นเยอะก็ต้องเปิดผ่าตัดนอกปากแล้วก็ตัดกระดูกหางไก่ออกทั้งชิ้นต้องเอากระดูกสะโพกมาปลูกก็จะยุ่งยากเพราะฉะนั้นป้องกันภาวะตามมาดีกว่าดังนั้นสรุปแล้วที่เชื่อกันว่าถ้าไม่เห็นฟันคุดขึ้นมายังไม่ต้องไปรักษานี่เป็นอย่างไรครับความเชื่อนี้ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เราจะไม่รอให้ฟันขึ้นเราจะผ่าฟันคุดเมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือ 17-21 ปีถ้าเรายิ่งทำเร็วการผ่าตัดก็ง่ายภาวะแทรกซ้อนก็จะน้อยลงเป็นเรื่องปกติที่คนเราเกิดมาไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เท่าเทียมกันคือการเลือกคิดบวกได้เสมอนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแช่ข้อมูลมั่วๆมีความผิดติดตัวถามว่าชั่วอย่าแช่เด้อสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์